ต่อไปค่ะจะพาคุณผู้ชมไปฟังเพลงเพราะๆนะคะจากคอนเสิร์ตที่ย้อนวัยกันนิดนึงครับถ่ายทอดผ่านเสียงคุณภาพทั้งจากรุ่นเก่าที่เก่าแล้วก็รุ่นใหม่ด้วยครับฟังเพลงกันเพลินสมชื่อคอนเสิร์ตจริงๆเลยล่ะค่ะคอนเสิร์ตเพลินจิตย้อนวันย้อนวัยกับเพลงรักในใจเราที่ได้ดีว่าตัวแม่เจนนิเฟอร์คิมแท็กทีมกับนักร้องคุณภาพทั้งก้องสหรัฐเบนชลาทิศและณัฐศักดาธรมาประชันเสียงร้องให้คอเพลงยุค80ได้หวนรำลึกความทรงจำกับบทเพลงรักอมตะกันค่ะนี้นะคะยังได้เจ้าของเพลงรอวันฉันรักเธอวอร์ชันออริจินอลออสคิริบูลที่หอบกีตาร์คู่ใจมาเพิ่มบรรยากาศอบอุ่นด้วยเพลงรักหวานฉ่ำที่เจ้าตัวจรดปากกาเขียนเนื้อเพลงไว้เมื่อ30ปีที่แล้วด้วยแล้วค่ะเรียกว่าตลอดกว่า4ชั่วโมงนะคะคอเพลงยุค80ต่างก็ได้อิ่มเอมกับเพลงรักหวานๆกันเต็มที่และกลับบ้านพร้อมรอยยิ้มไปตามๆกันค่ะ